พระราชดินเถระเกิดแล้วถูกทิ้งลอยน้ำที่พาราณสีไปเป็นเศรษฐีที่ตักกศิลาครั้งสมัยพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากัสสปะเสด็จปรินิพพานแล้วมหาชนร่วมกันสละทองคำเพื่อใช้ก่อสร้างพระพุทธเจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุพระเถระผู้เป็นพระอรหันต์รูปหนึ่งเดินผ่านมาพบว่ามุมของเจดีย์ด้านทิศเหนือยังไม่ได้ตกแต่งทองคำจึงถามคนที่อยู่แถวนั้นว่าทำไมเจดีย์ด้านทิศเหนือจึงยังไม่ประดับแผ่นทองคำพวกเขาตอบว่าทองมีไม่พอครับพระเถระทราบแล้วเข้าไปในหมู่บ้านได้พบกับชนที่เข้ามาไหว้ท่านก็เชิญชวนว่าญาติโยมทั้งหลายตอนนี้การตกแต่งพระเจดีย์เกือบเสร็จแล้วขาดอยู่เพียงมุมพระเจดีย์ทิศเหนือเท่านั้นที่ยังไม่มีทองคำพวกโยมจงพิจารณาดูเถิดจากนั้นท่านไปในตลาดแวะยืนที่หน้าบ้านของนายช่างผู้ดำเนินการก่อสร้างและตกแต่งพระเจดีย์พบว่าขณะนั้นช่างกำลังทะเลาะกับภรรยาอยู่เขาเห็นพระมายืนจึงเดินเข้ามาใกล้ๆพระเถระกล่าวกับเขาว่าทองคำสำหรับตกแต่งพระเจดีย์มีไม่พอหรือยังขาดอยู่เยอะไหมเขาโกรธภรรยาอยู่ฟังคำถามของพระเถระแล้วไม่พอใจตอบท่านด้วยความหงุดหงิดว่าเราโยนพระศาสดาของท่านลงน้ำไปแล้วภรรยาได้ฟังแล้วตกใจออกมาไหว้ขออภัยแล้วตำหนิสามีว่าท่านทำกรรมร้ายแรงทำกรรมหนักแล้วโกรธก็ควรจะด่าหรือทุบตีดิฉันก็พอทำไมท่านต้องพูดอาฆาตพระพุทธเจ้าในอดีตอนาคตและปัจจุบันด้วยเล่านายช่างรู้สึกตัวสลดใจที่ได้พูดเรื่องเกินพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทำไปด้วยความโกรธภรรยาเขาจึงรีบหมอบกล่าวลงแทบเท้าพระเถระแล้วกล่าวขอขมาว่าท่านขอรับโปรดยกโทษให้ผมด้วยพระเถระกล่าวว่าโยมไม่ได้พูดพาดพิงถึงอาตมาแต่พูดพาดพิงถึงองค์พระศาสดาโยมต้องขอขมากับพระพุทธเจ้านายช่างถามว่ากระผมจะต้องทำอย่างไรพระศาสดาจึงจะทรงยกโทษพระเถระแนะนำให้ทำดอกไม้ทองคำ3 กระถางถวายไว้ในพระเจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุจากนั้นให้ลงดำน้ำในแม่น้ำขึ้นมาแล้วขณะที่ศีรษะและผ้านุ่งผ้าห่มยังเปียกอยู่นั่นแหละจงไปกราบขอขมาต่อพระพุทธเจดีย์แนะให้เขาสบายใจที่พูดว่าขอให้โยนพระศาสดาของท่านลงน้ำแต่ตนเองตกน้ำเสียเองขึ้นจากน้ำแล้วไปขอขมาท่านคงเห็นว่านอกจากการขอขมาโทษแล้วยังช่วยให้นายช่างสบายใจไม่นึกย้อนจนเกิดความเศร้าโศกเสียใจเขากล่าวไหว้ขอบคุณพระเถระและรับคำว่าจะกระทำตามที่ท่านแนะนำนายช่างมีบุตรชายอยู่3 คนจึงเล่าให้พวกเขาฟังว่าพ่อได้ล่วงเกินพระพุทธเจ้าไว้ขอให้พวกเจ้าช่วยพ่อทำดอกไม้ทองคำเพื่อใช้ขอขมาพระพุทธเจ้าบุตรชายคนโต
ไม่ยอมช่วยเขาพูดว่าผมไม่ได้ขอให้พ่อพูดคำที่เป็นเวรนี่พ่อจงทำเองเถิดบุตรชายคนกลางก็พูดว่าพ่อพูดเองพ่อก็จงทำเพียงคนเดียวเถิดผมมีงานอื่นต้องทำฝ่ายบุตรชายคนเล็กคิดว่าธรรมดาของคนที่เป็นลูกกิจที่พ่อต้องทำลูกก็ควรรับเป็นภาระเขาจึงบอกบิดาว่าผมจะช่วยพ่อทำดอกไม้ทองคำพ่ออย่าหนักใจเลยนายช่างทองกับลูกคนเล็กช่วยกันทำทองคำเป็นดอกไม้ทองคำเป็นรูปดอกไม้มีขนาด1 คืบมีหลายดอกประดับไว้กับกิ่งก้านทำจากทองคำเช่นกันนำทองคำที่มีผู้บริจาคไว้มาทำมีของบูชาที่ควรบูชากับพระบรมศาสดาเสร็จแล้วตกแต่งไว้ในกระถางรัตนะ3 กระถางเมื่อการก่อสร้างพระพุทธเจดีย์เสร็จแล้วนายช่างภรรยาและบุตรคนเล็กได้นำกระถางดอกไม้ทองคำเข้าไปประดิษฐานไว้ภายในจากนั้นก็พากันไปยังท่าน้ำนายช่างลงดำน้ำขึ้นจากน้ำแล้วไปที่พุทธเจดีย์กราบขอขมาพระบรมสารีริกธาตุขอให้พระพุทธเจ้าทรงยกโทษให้ด้วยผลของคำพูดด้วยความโกรธในครั้งนั้นเมื่อเขาเวียนว่ายตายเกิดไปในภพต่างๆเมื่อเกิดแล้วจึงถูกลอยน้ำถึง7 ครั้งครั้นถึงพุทธสมัยของพระพุทธเจ้าโคตมะของพวกเราธิดาเศรษฐีชาวกรุงพาราณสีคนหนึ่งเป็นสตรีรูปสวยมารดาบิดาหวงแหนให้อยู่แต่ในปราสาท7 ชั้นกับหญิงสาวใช้จนถึงอายุ15-16 ปีวันหนึ่งขณะเธออยู่ในห้องนอนชั้นบนสุดเดินไปเปิดหน้าต่างก็มีวิทยาธรตนหนึ่งเหาะมาทางอากาศเห็นเธอแล้วเกิดความเสน่หาเข้าไปทำความเชยชิดกับเธอการอยู่ร่วมกันครั้งนั้นต่อมาเธอได้ตั้งครรภ์ซึ่งทารกในครรภ์ก็คืออดีตนายช่างทองคนนั้นหญิงรับใช้รู้เรื่องแล้วตกใจธิดาเศรษฐีจึงสั่งห้ามบอกใครแล้วเก็บตัวไม่ยอมพบบิดามารดาจนกระทั่งคลอดทารกเธอให้หญิงรับใช้นำหม้อใบใหม่มาใส่ทารกปิดฝาหม้อแล้วใช้ดอกไม้ประดับประดาสวยงามสั่งให้หญิงรับใช้นำไปลอยน้ำในแม่น้ำคงคาหากมีคนถามว่าอะไรก็ให้บอกว่าลูกสาวท่านเศรษฐีทำพิธีกรรมบูชาเทพเจ้าในแม่น้ำหญิงรับใช้ได้เทินหม้อออกจากปราสาทไปยังท่าน้ำแล้วลอยหม้อใส่ทารกไปหม้อบรรจุทารกลอยไปถึงแม่น้ำคงคาตอนล่างมีหญิงแม่เรือน2 คนกำลังอาบน้ำอยู่เห็นภาชนะประดับดอกไม้ลอยมาแต่ไกลก็ตกลงจับจองกันว่าสิ่งที่ลอยน้ำมาถ้าเป็นภาชนะฉันขออีกคนหนึ่งก็กล่าวว่าฉันขอสิ่งที่อยู่ในภาชนะทั้ง2 คนนำภาชนะขึ้นบนฝั่งก็พบว่าเป็นหม้อที่มีฝาปิดเปิดออกดูก็เห็นทารกเพศชายนอนหลับอยู่ทั้ง2ดีใจที่จะได้บุตรแต่ตกลงกันไม่ได้เพราะคนที่บอกว่าฉันขอภาชนะเห็นเด็กแล้วเปลี่ยนใจอยากได้เด็กเป็นลูกคนทั้ง2
นำทารกไปเข้าเฝ้ากราบทูลแด่พระราชาขณะนั้นกาสีตกอยู่ในอำนาจของแคว้นโกศลพระเจ้าประเสนที่โกศลทรงให้พระราชโอรสองค์หนึ่งมาเป็นพระประมุขแคว้นกาสีให้ทรงวินิจฉัยซึ่งทรงวินิจฉัยให้ทารกแก่หญิงที่พูดว่าฉันขอสิ่งที่บรรจุอยู่ในภาชนะหญิงนางนั้นเป็นอุบาสิกาอุปถากของพระมหากัจจายนะอยู่ด้วยนางนำทารกไปเลี้ยงดูมีความตั้งใจว่าเมื่อเขาโตแล้วเราจะให้เขาบวชกับพระผู้เป็นเจ้าของเราความที่เด็กคลอดมาแล้วไม่ได้รับชำระล้างมลทินคันทำให้เด็กมีผมลุงลังพวกญาติของนางตั้งชื่อให้ว่าชดินครั้นเด็กชายชดินเดินได้พูดได้ก็มีความคุ้นเคยกับพระมหากัจจายนะมากขึ้นตามลำดับวันหนึ่งนางได้นิมนต์พระเถระมาฉันในเรือนของตนแล้วกราบเรียนถวายเด็กแก่ท่านว่าพระผู้เป็นเจ้าคะดิฉันเลี้ยงดูเด็กคนนี้มาหลายปีคิดอยู่เสมอว่าเมื่อโตแล้วจะให้เขาบวชอยู่กับท่านดิฉันขอถวายเขาให้แก่ท่านโปรดให้เขาบวชด้วยนะเจ้าค่ะพระเถระถามความสมัครใจของเด็กชายเขาตอบว่าอยากบวชแล้วกราบลามารดาติดตามพระเถระไปพระมหากัจจายนะตรวจดูบุญกรรมของเด็กชายแล้วพบว่าเด็กชายคนนี้มีบุญมากเขาจะได้เป็นเศรษฐีตอนเป็นหนุ่มถ้าให้เขาบวชตอนนี้เขาก็ยังเด็กมากไปทั้งญาณที่บำเพ็ญมาก็ยังไม่แก่กล้าเราควรจะนำเขาไปฝากให้ตระกูลอุปถากที่นครตักกศิลาเลี้ยงดูไว้เขาจะได้เป็นเศรษฐีที่นครนั้นแล้วให้เด็กชายติดตามไปถึงกรุงตักกศิลาไปหาอุบาสกอุปถากคนสนิทเล่าความเป็นมาของเด็กชายให้เขาฟังขอให้ช่วยเลี้ยงดูและอบรมสั่งสอนอุบาสกรับปากว่าจะเลี้ยงดูอยู่ในฐานะบุตรชายทีเดียวอุบาสกคนนี้มีบุตรสาววัยไล่เลี่ยกับเด็กชายชดินอยู่หนึ่งคนเขามีอาชีพค้าขายพริกและผักชีอยู่ในตลาดที่มีคนพลุกพล่านให้การเลี้ยงดูเด็กชายชดินอย่างดีสอนให้รู้จักการค้าขายจนเด็กช่วยบิดาขายของได้แล้ววันหนึ่งอุบาสกตรวจดูสินค้าในเรือนก็พบว่ามีผิดพันธุ์ต่างๆจำนวนมากที่ซื้อมานานถึง12 ปีแต่ยังขายไม่หมดจึงขนสินค้าทั้งหมดไปวางในตลาดบอกราคาแก่เด็กชายแล้วไปทำธุระที่อื่นวันนั้นเทวดาผู้ดูแลรักษาเมืองเห็นเด็กชายตั้งใจช่วยบิดาค้าขายจึงดลใจให้ผู้ที่ต้องการพริกและผักชีเดินไปซื้อพริกและผักชีที่ร้านแห่งนี้ลูกค้าได้เห็นสินค้าเหล่านั้นแล้วต่างก็ซื้อไปปรากฏว่าเด็กชายขายของที่บิดาซื้อมา12 ปีก่อนหมดภายในวันเดียวอุบาสกกลับมาที่ร้านไม่เห็นสินค้าเหล่านั้นคิดว่าลูกเราคงทำเสียหายหมดแล้วนำไปทิ้งเด็กชายจึงนำเงินที่ขายของได้ให้ดูอุบาสกปลื้มใจมากคิดว่าเจ้าเด็กคนนี้ที่ญาติของเราหลายคน
มองว่าเป็นเด็กไม่มีพ่อแม่คงทำอะไรไม่เป็นตอนนี้เขาได้แสดงให้เห็นแล้วว่าเขาเอาตัวรอดได้ในทุกแห่งที่เขาไปอยู่เมื่อชดินโตเป็นหนุ่มแล้วอุบาสกจึงบอกแก่นายชดินและบุตรสาวว่าจะให้ทั้งคู่แต่งงานกันหนุ่มสาวทั้งสองตอบตกลงอุบาสกจึงว่าจ้างให้ช่างปลูกเรือนสร้างเรือนหอสร้างเสร็จแล้วจัดงานวิวาห์ให้ทั้งสองถึงเวลาเข้าเรือนใหม่ทันทีที่นายชดินก้าวเหยียบธรณีประตูเรือนก็มีภูเขาทองคำประมาณ80 ศอกผุดขึ้นจากแผ่นดินหลังเรือนด้วยผลการบูชาด้วยดอกไม้ทองคำซึ่งนายชดินสามารถใช้จอบฟันลงในเนื้อภูเขาทองแล้วแบ่งออกมาทำเป็นเครื่องประดับและเครื่องใช้ต่างๆใช้เองบ้างนำไปขายบ้างพระราชากรุงตักกศิลาทรงทราบข่าวภูเขาทองที่ผุดขึ้นจากดินทรงให้อมาตย์ไปดูพบว่าเป็นเรื่องจริงเป็นทรัพย์ที่เกิดจากบุญพระราชาจึงพระราชทานจัดตำแหน่งเศรษฐีให้แก่เขานับจากนั้นเขาได้ชื่อว่าชดินเศรษฐีเศรษฐีมีบุตรชาย3 คนเมื่อเจริญโตจนถึงวัยหนุ่มแล้วท่านเศรษฐีก็ยังเป็นอุปถากของพระมหากัจจายนะเถระเรื่อยมาเศรษฐีก็มีใจน้อมไปในการบวชและคิดว่าลูกๆของเราคงไม่ยอมให้บวชพวกเขากลัวว่าถ้าเราออกบวชทองคำเหล่านั้นจะหายไปหรือจะไม่มีใครสามารถแบ่งทองคำออกมาจากภูเขาทองได้อีกเราน่าจะลองส่งคนออกไปสืบหาดูว่าในชมพูทวีปมีอยู่กี่ตระกูลที่มีทรัพย์สมบัติมากกว่าตระกูลเราลูกๆจะได้รู้ว่าตระกูลของเราไม่ได้ร่ำรวยที่สุดเศรษฐีจึงให้ช่างทองนำทองคำมาทำอิฐทองคำด้ามประหลักทองคำและเขียงเท้าทองคำจากนั้นก็ว่าจ้างให้คนถือของ3 สิ่งนี้ไปตามบ้านเรือนในเมืองต่างๆให้ทำเป็นคณะสำรวจหาอะไรสักอย่างหนึ่งพวกเขาออกจากกรุงตักกศิลาแล้วเดินทางตระเวนไปเรื่อยๆก็ยังไม่พบว่าใครที่มีทรัพย์มากกว่าชดินเศรษฐีเลยกระทั่งเดินทางไปถึงพัทยานครแคว้นอังคะเจอเรือนของท่านเมตกะเศรษฐีเศรษฐีเห็นพวกเขามองหานู่นหานี่อยู่จึงถามว่าพวกท่านกำลังมองหาอะไรกันอยู่ตอบว่าพวกเรากำลังหาสิ่งของบางอย่างอยู่ท่านเศรษฐีเห็นพวกเขาถืออิฐทองคำด้ามประดับทองคำและเขียงเท้าทองคำก็คิดว่าพวกเขาถือทองคำมาเที่ยวหาสิ่งของบางอย่างไม่ใช่แน่ๆพวกเขากำลังสืบค้นหาคนที่เป็นเศรษฐีอยู่ต่างหากจึงกล่าวชวนว่าพวกพ่อทั้งหลายลองเข้าไปหลังบ้านของเราดูสิบางทีของที่ท่านมองหาอาจจะมีอยู่ก็เป็นไปได้นะคนของชดินเศรษฐีเดินไปดูหลังเรือนก็พบแพะทองคำมีขนาดเท่าช้างบ้างขนาดเท่าม้าและโคอสุภะบ้างผุดขึ้นจากแผ่นดินเต็มพื้นที่8 กรีษะพวกเขาเดินกลับออกมาหน้าเรือนเศรษฐีถามว่าพวกท่านได้เห็นสิ่ง
ที่กำลังมองหาอยู่หรือไม่ตอบว่าพบแล้วขอรับท่านมหาเศรษฐีแล้วขอตัวกลับกรุงตักกศิลาแจ้งแก่ชดินเศรษฐีว่าได้พบเมตากาเศรษฐีมีทรัพย์อย่างนี้อย่างนี้ชดินเศรษฐีมีความพึงพอใจที่รู้ว่าในชมพูทวีปมีเศรษฐีมีบุญเช่นตนเองอยู่คิดว่าน่าจะยังมีเศรษฐีเช่นเมตากาเศรษฐีอยู่อีกเราจะให้พวกเขาออกไปสืบหาอีกครั้งนี้จึงสั่งให้คนนำผ้ากำพลมีมูลค่า100,000เที่ยวทำทีประกาศขายเมื่อขายไม่ได้ให้ทำทีเป็นจะสุมไฟเผาผ้ากำพลทิ้งเพราะไม่มีคนซื้อถ้ามีคนมาถามว่าพวกท่านกำลังจะทำอะไรก็ให้ตอบว่าพวกเราจะเผาผ้ากำพลมูลค่าถึง100,000ทิ้งประกาศขายแล้วไม่มีคนมาซื้อจะถือกลับไปก็กลัวจะถูกโจรปล้นพวกเขานำผ้ากำพลออกตระเวนไปตามแผนดังกล่าวเมื่อถึงกรุงราชคฤห์ก็มีคนแนะนำให้ไปขายผ้าให้แก่ท่านโชติกาเศรษฐีพวกเขาจึงทำทีว่าจะไปเผาผ้าที่หน้าซุ้มประตูกำแพงเรือนคนรับใช้นำความไปแจ้งแก่เศรษฐีเศรษฐีให้เรียกพวกเขาเข้ามาในปราสาทแล้วถามว่าพวกท่านตั้งราคาขายผ้าไว้เท่าไหร่ตอบว่า100,000ขอรับเศรษฐีจึงจ่ายทรัพย์ให้พวกเขาแล้วสั่งให้ถือผ้าไปให้นางทาสีที่กำลังกวาดขยะอยู่ที่หน้าซุ้มประตูนางรับผ้าแล้วร้องไห้เดินไปหาโชติกาเศรษฐีกล่าวลำพันว่านายท่านถ้าดิฉันทำความผิดอะไรขอได้โปรดลงโทษเถิดอย่าได้ให้ผ้าเนื้อหยาบอย่างผ้ากำพลผืนนี้มาให้ดิฉันใช้เลยมันเนื้อหยาบมากดิฉันจะห่มได้อย่างไรโชติกาเศรษฐีกล่าวว่าเจ้าไม่ได้มีความผิดอะไรหรอกเราให้ผ้าเป็นรางวัลแก่เจ้าเราไม่ได้ให้เจ้าใช้นุ่งหรือห่มแต่ให้เจ้าพับแล้ววางไว้ข้างเตียงนอนเจ้าจะได้ใช้เช็ดเท้าที่ล้างเท้าด้วยน้ำหอมก่อนขึ้นนอนเจ้าพอจะใช้ผ้ากำพลผืนนี้ได้ไหมนางตอบว่าถ้าอย่างนั้นดิฉันก็พอจะใช้ได้อยู่ค่ะนางจึงรับผ้าไปคนเหล่านั้นขอเข้าชมปราสาทรัตนะและขุมทรัพย์ต่างๆพวกเขากลับมากรุงตักกศิลารายงานให้ชดินเศรษฐีทราบเศรษฐีฟังแล้วดีใจคิดว่าลูกๆคงยินยอมให้เราบวชวันนั้นเศรษฐีก็ไปเข้าเฝ้าพระราชากราบทูลขออนุญาตออกบวชพระราชาตรัสอนุญาตว่าดีแล้วท่านมหาเศรษฐีท่านจงบวชเถิดชดินเศรษฐีกลับมาที่เรือนบอกแก่ภรรยาแล้วเรียกลูกชาย3 คนมาทดสอบบุญเก่าโดยส่งด้ามจอบเป็นทองคำตัวจอบเป็นเพชรให้บุตรชายคนโตก่อนสั่งว่าเจ้าจงเอาจอบสับลงไปในภูเขาทองคำสิลูกคนโตใช้จอบสับลงไปก็เป็นเหมือนจอบกระทบกับหินดาษไม่มีส่วนของทองคำหลุดจากตัวภูเขาทองคำเลยเศรษฐีรับจอบแล้วส่งให้ลูกชายคนกลางลองสับหรือขุดดูเขาสับลงบนพื้นทองค
ก็เป็นเหมือนจอบสับลงบนภูเขาหินไม่ได้ส่วนแห่งทองคำเลย มาถึงบุตรชายคนเล็กเขายกจอบฟันลงก็เป็นเหมือนฟันลงในดินเหนียวมีทองคำหลุดติดจอบออกมาเศรษฐีเห็นแล้วกล่าวกับลูกๆว่าหยุดเถอะภูเขาทองลูกนี้ไม่ได้ผุดเกิดเพื่อเจ้าสองคนแต่เกิดเพราะบุญของพ่อและน้องชายเจ้าน้องชายเคยช่วยพ่อทำดอกไม้ทองคำต่อไปเจ้าสองคนต้องใช้สอยทองคำร่วมกับน้องชายคนเล็กนะจงดูแลกันและกันให้ดีอย่าได้ประมาทพ่อขอออกบวชชดินเศรษฐีกล่าวอำลาครอบครัวและหมู่ญาติที่บำรุงเลี้ยงมาตั้งแต่เป็นเด็กชายแล้วเดินทางไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าและกราบทูลขอบวชแล้วเพียง2-3 วันก็บรรลุพระอรหันต์เป็นพระอรหันต์สมัยหนึ่งพระพุทธเจ้าเสด็จบิณฑบาตพร้อมด้วยภิกษุ500 รูปรวมถึงพระชดินเถระด้วยเสด็จถึงเรือนของลูกๆของพระชดินพวกเขาได้ถวายภัตแด่ภิกษุสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขตลอด15 วันพวกภิกษุสนทนากันว่าถึงวันนี้ท่านชดินผู้เจริญยังมีตัณหาห่วงภูเขาทองคำและห่วงพวกลูกๆอยู่หรือไม่หนอพระราชดินตอบว่าผู้มีอายุทั้งหลายผมไม่มีตัณหาความหวงแหนหรือมานะในภูเขาทองหรือพวกบุตรแล้วภิกษุเหล่านั้นพูดกันว่าท่านชดินกำลังอวดว่าบรรลุพระอรหันต์แล้วพระพุทธเจ้าทรงทราบแล้วตรัสว่าภิกษุทั้งหลายตัณหาและมานะในภูเขาทองและพวกบุตรของท่านชดินไม่มีแล้วตรัสพระคาถาว่าผู้ใดในโลกนี้ละตัณหาได้แล้วออกบวชเป็นผู้ไม่มีเลือนเป็นผู้สิ้นตัณหาละความยินดีในอารมณ์6เช่นรูปและเสียงได้แล้วและสิ้นภพภวตัณหาความยินดีในความเป็นและความมีอัตภาพเราเรียกผู้นั้นว่าเป็นพราหมณ์